ดีทุกคนด้วยผมเล่นในเกมเครื่องบินอีกแล้วนะโอ้แล้วทำไมเครื่องสั่นเนี่ยที่ผมเห็นเครื่องสั่นนะฟ้าไปเลยเอาล้อขึ้นครับและอย่าลืมด้วยว่าผมจะเอาล้อลงนะผมลืมตลอดเลยตอนมืดผมมองก็ไม่เห็นนะเนี่ยตอนมืดผมมองไม่เห็นเดี๋ยวยังก่อนขึ้นเดี๋ยวใจอยู่เพราะว่าเครื่องบินตกซะแล้วไปถึงตรงนี้ฟ้าถ้ายันเนี่ยเดี๋ยวเครื่องบินเกือบตกที่ทุกคนเครื่องบินเกือบตกน้ำอ่ะตอนกลางคืนผมไม่ชอบเดี๋ยวอะไรตอนกลางคืนผมไม่ชอบนะผมไม่ชอบตอนกลางคืนเพราะว่าผมมองไม่เห็นว่าเครื่องบินกำลังก่อนนะจะไปไหนกันเนี่ยอะไรอยู่นี่ลำคาญเสียงจังวะลำคาญเสียงไอ้แจ๊ดเป็นอะไรแล้วทำไมเครื่องบินมันเร็วจังวะเอาล้อลงได้ยังเนี่ยโอเคเอาล้อลงได้แล้วเฮ้ยล้อลงไม่ได้อะไรนี่ได้ยังเนี่ยStall. 500, 300, 200, 100. ไปไกลนู่นเลยโอเคลงวังเวไม่ได้ครับเพราะว่าผมมองไม่เห็นวังเวนะก็สำหรับคลิปนี้ครับก็ตั้งตัวไว้เท่านี้ก็จะขอตัวลาไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายเดี๋ยวแป๊บนึง